คิตตี้ ยัง คิตตี้ หูเล่นเสียงจัง อะไรนะ เล่นเสียงช่างคนยังเยอะมาก อะไรอะ อะไร หันไปทางนั้นไง พิตตี้กับเป็ดกันเหรอ อะไรนั่นแหละ อะไรอ่ะ เออ แมว นี่กูตูมอะไรอะ อย่างเราไม่รู้เหมือนกัน ทางนี้ทางเรามาแล้วทางเรามาแล้ว ไม่ใช่ อะไร ไม่ อ่ะ ใช่ทางเราโหมันเป็นจีเนียส มองเห็นจ้า อะไรอ่ะ ชุดกันเปื้อนเป็นแบบนั้น อะไร แนวตรงก็หันไป ด้านนู้นคิตตี้ค่ะคิตตี้หมูคิตตี้ทางนั้น หมูไม่มีโบ ไม่รู้ หัวใจ ใหญ่ ยังไงเราจะบิดไปแอปเปิ้ล เบิ้ลนะเบิ้ล ทำไมมันระเบิดแล้วมันแค่ตุ้มทำไมอ่ะ มีคนบอกว่าแอปเปิ้ล มันครึ่งวงกลมอะพังมันหันไปทางนั้นหรือเปล่าคะ อันนี้น่าจะทางเราหรือเปล่าวงกลม ใครทันไหม ไม่รู้อันนี้หนูชอบที่สุดเลย ไอที่เป็นเหมือนเห็ดเข็มทอง โอ้โห เลือกเวลาถ่ายถูกมาก แม่ต้องภูมิใจเยอะมากไม่เปิ้ลไม่เปิ้ลดูไม่เปิ้ล ต้นแอปเปิ้ล ใน ได้เป็นไรอ่ะ เมื่อกี้ได้เห็นไปเจอไม่เปิ้ลหลับพอดีไม่อยากเห็นสภาพเลยไม่เปิ้ลมาอีกแล้ว อันนี้น่าดูนี่ใหญ่ บาลาที่คุณคนแก่ ฮะ คือบาลาที่คุณคนแก่ส่วนมากนะคนเตยคือเว้ย